ครับท่านผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศสดๆถนนเส้นบ้านโนนกรุงกับบ้านด่านณเวลานี้น้ำท่วมถนนไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ท่านที่จะเดินทางมาเส้นทางสายนี้จะไปนาแกนั้นขอให้ท่านเปลี่ยนใจนะครับกลับหลังหันไปยังกุสุมานไปทางท่าแร่นะครับมาทางนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเส้นทางสายโนนกรุงบ้านด่านน้ำท่วมถนนไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆณเวลา 17:35 นาทีเวลานี้ครับท่านผู้ชมครับวันที่ 29 กรกฎาคม 2560 ครับท่านผู้ชมครับ